วิหกกลับคอนเมื่อวิหกท่องฟ้าบินผ่านลมกรดลมฝนลมไฟมันไม่ได้บินเพื่อโชว์ใครแต่มันบินเพื่อกลับใจค่ำนี้ข้าบินกลับคอนเพราะรังเล็กๆนั้นคือวัดของวิหกที่มันนั่งนิ่งดูลมดูจิตและเงี่ยหูฟังเสียงฟ้าเรียกเดอะแคร์เสียงเรียกจากแสงถึงผู้ถูกเลือก